ฉันว่าเรามาคุยกันดีๆดีกว่าไหมฉันอาจจะเข้าใจเธอผิดไปแล้วไงเราเริ่มต้นใหม่ด้วยการแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าไหมผมชื่อพงษ์ระพีหรือเรียกว่าพีก็ได้ฉันชื่อบัวเอาละบัวทีนี้เธอบอกฉันมาตามตรงก็ได้นะว่าที่เธอทำแบบนี้เธอต้องการอะไรกันแน่ถ้าเธอเดือดร้อนเรื่องเงินนะฉันพอจะมีเงินติดตัวอยู่10,000 กว่าบาทแต่ถ้าไม่พอเนี่ยก็บอกมาฉันต้องการให้คุณมาอยู่ที่นี่กับฉันเข้าใจไหมคือบัวเธอฟังฉันดีๆนะบ้านฉันอยู่ที่กรุงเทพฉันมีพ่อมีแม่ที่ต้องดูแลมีงานมีการที่ต้องทำฉันจะมาอยู่กับเธอที่นี่ได้ยังไงก็เพราะว่าพวกคุณมีทุกอย่างแล้วไงแล้วทำไมฉันจะต้องอยู่ที่นี่คนเดียวด้วยมันไม่ยุติธรรมแล้วตาของเธอตาตายแล้วตาถูกแทงตายฉันฝังศพตาไว้ที่หลังกระท่อมเนี่ยเดี๋ยวฉันจะพาคุณไปไหว้ตาแล้วค่อยกลับมากินข้าวกันเปลี่ยนใจแล้วฉันว่าคุณกินข้าวก่อนดีกว่าแล้วจะได้รีบไปอาบน้ำและนั่นน่ะห้องนอนของคุณส่วนเสื้อผ้าเนี่ยฉันเตรียมไว้ให้บนเตียงแล้วคิดว่าคุณน่าจะใส่เสื้อผ้าตาได้พอดีเป๊ะเลยไปเดี๋ยวอากาศจะหนาวเดี๋ยวนี่คุณจะไปไหนเนี่ยฉันจะไปนอนที่รถพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้งั้นเหรอแล้วพรุ่งนี้คุณก็จะหายไปใช่ไหมและคุณก็คงจะเที่ยวไปบอกคนอื่นว่าฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงที่บ้าผู้ชายหลอกล่อคุณมาส่วนชีวิตที่นี่ของฉันก็คงจะจบลงและคุณก็คงจะกลับไปเสวยสุขที่กรุงเทพฝันไปเถอะเธอมันป่วยตอนที่กลับมาเอารถฉันจะพาจิตแพทย์มาด้วย